าเดินชมบริเวณด้านหน้าไกลๆทางซ้ายมือก็จะเป็นชุมชนช่องแสมสารข้างบนก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ครับพอดีวันนี้ปิดก็เลยพาเดินชมข้างล่างนะครับจะอ้อมไปด้านนู้นครับไปถึงนู้นบริเวณที่จะข้ามฝั่งไปเกาะแสมสารครับเกาะด้านหน้าไกลๆก็จะเป็นเกาะแสมสารครับนู้นนะครับเป็นท่าเรือนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับกำลังเดินทางขึ้นมานักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเกาะก็ขึ้นฝั่งมาแล้วครับก็คงจะมาตั้งแต่เช้าแล้วครับอันนี้เป็นเที่ยวกลับท่องเที่ยวก็เยอะครับเยอะ
เ